เมื่อลมพัดผ้าคลุมหน้าเปิดออกฝันร้ายของฉันก็เริ่มขึ้นความทรมานของไอ้โจรนั่นมันจบลงเมื่อมันถูกแขวนคออยู่กับกิ่งอุโยชิมันจุกปากสีม่วงแต่ก็ไม่สะสมกับเรื่องชั่วที่มันลงมือทำไปสักนิดเดียวนางสวรรค์ของมันได้กลายเป็นคนใบ้ทั้งที่เรื่องไม่ได้เกิดจากฉันไม่ใช่ความผิดของฉันเลยถ้าเราจะหาความยุติธรรมจากโลกใบนี้ได้ที่ไหนกันยิ่งมีสงครามคนก็ยิ่งสกปรกกว่าหมูกว่าหมาไม่ว่าจะสวมผ้าไหมหรือว่าใส่ชุดเกราะโสมมทั้งนั้นไม่ต้องมองแบบนั้นไม่ต้องสงสารฉันหรอกฉันได้รับความสงสารมาเต็มที่แล้วความปรารถนาเดียวของฉันคือการตีพวกมันทุกตัวให้ตายแต่สงครามมันก็ดีดีมากๆเลยถ้าเราเป็นผู้ชนะฉันมีนางกำนันตั้ง14คนคอยช่วยสระผมถักเปียไม่เห็นมีใครว่าอะไรสักนิดหนึ่งตอนใช้เวลา4ชั่วโมงในการแต่งตัวเวลาฉันพูดทุกคนฟังทั้งอาณาจักรสยบอยู่แทบเท้าแต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่มีความหมายหรอกนะถ้าทุกคืนเรายังฝันร้ายอยู่เลือดสกปรกที่ติดที่มือล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักทีฉันพยายามแล้วพยายามแล้วที่จะเป็นคนดีแต่ในเมื่อโลกมันวิปริตใครชิงลงมือก่อนก็ได้เปรียบจะอยู่ให้รอดต้องโหดเหี้ยมต้องติดอาวุธที่หว่างขานี่คือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากทุกภพทุกชาติแต่ไม่ต้องจำได้ทุกชาติอย่างชัดทุกคนก็รู้เรื่องนี้ฉันเคยคิดว่าถ้าไม่มีหัวใจเราน่าจะเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดแต่ผลลัพธ์ของการที่เป็นที่ปรารถนาของทุกคนและเป็นที่เกลียดชังของทุกคนมันไม่สนุกเท่าไหร่ข้าถูกฆ่าข้าถูกฆ่าข้าถูกฆ่าเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าการละครั้งหนึ่งนานมากแล้วจำไม่ได้แล้วว่าแต่ชาติปางไหนเคยมีคนบอกว่าจะรอพบกันชาติหน้าตอนนั้นซาบซึ้งตรึงใจแต่ไม่ฉันไม่อยากเกิดอีกแล้ว